try one time first because kato cannot go in very. Yeah, minä already sanoin. Joo. That's why you give a try, I don't try because not easy for going. Can if have นี่จ้ะ scratch พี่น้องทั้งหน้ารถเนาะเขาสิเอาใส่รถได้บ้านอีพอเพิ่นเอาใส่แล้วล่ะจ้ะโอ้ยพอเพิ่นบ่ได้เปิดอันนี้ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะซอยก็บ่ได้อยู่นี่มันหันเนาะเพิ่นเฮ็ดและจ้ะแต่ว่าก็สิโชว์พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ โอ้ยมาตัด Walking like this that's not สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะตอนนี้อีพ่อเพิ่นกะสิตอนนี้เพิ่นเฮ็ดนาฬิกาด้วยจ้ะพี่น้องเฮาสิเอาใส่รถเนาะมันเก่าจ้ะมันเก่าเพิ่นก็เอาแกะออกแล้วก็เพิ่นก็ปัดขี้ฝุ่นเพิ่นก็ถูเนาะแต่ว่ามันยังเดินจ้ะพี่น้องบ่น่าเชื่อนะมันสิเดินเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันก็ยังเดินอยู่จ้ะ I think Valkonen I don't paint they are not so bad huh? How I can clean that I have to try a little bit something Sinä pen with what this one pencil pencilin missä pencilin odot I go find pencilin for you pencilin I have here already if you don't take somewhere Did what you take here before you can okay have this joo tämä I don't see this before no niin Juuni. Juu niin löi nä If I do color inside black I have to have big problem cleaning there Color not too so much. Tuolla in the middle not need to do because they are behind button ถ้าสีใหม่แล้วจับพี่น้องเพราะว่าสีมันเก่าจ้ะเฉพาะเพิ่นกำลังท่าสีใหม่มันเป็นรุ่นเก่าจ้ะอันนี้มันติดมาน้ำรถเนาะนาฬิกาจ้ะ This okay Joo. Not min pen one feet not pen. Joo no niin sinä voit tämän käydä pesemässä Tämä minä osuu takaisin. Joo niitä on like Tää lasi lähtee muuten irti tästä. We do that clear color glue. Joo. I have to check because already long time when I take our parts. No nyt tämä voisi kasata sitten, laittaa tämän kuoren kiinni. This also I can say very special we can repair this watch if they working. Pitkä aikainen autolla. I think they are okay. Joo. Ja Not sure. joo. นี่พี่น้องนี่จ้ะนี่นาฬิกาของรถจ้ะพี่น้องอีพอเพิ่นซ่อมได้ด้วยจ้ะนี่มันบ่พังเลยนี่มันตั้ง60 ปีแล้วมั้งอยู่ในรถจ้ะมันเก่าแห้งสนิมขึ้นแต่ว่าเพิ่นตอนนั้นมันบ่เดินด้วยจ้ะเพิ่นเอามาล้างมาเซ็ตออกมันก็เพิ่นก็ซ่อมมันก็เดินจ้ะเพราะว่าคันเฮาไปซื้อมันก็เป็นมิตรของแบบรุ่นใหม่ๆนะจ้ะมันไม่รุ่นเก่านะอันนี้มันมากับรถจ้ะพี่น้องรถซ่อมก็เดินได้อยู่จ้ะมันเดินอยู่จ้ะมันทำงานอยู่แต่ว่าใส่เวลาโดนหลายด้วยจ้ะพี่น้องแต่ก็ต้องจำให้ได้ว่าเวลาเขาถอดออกมันอีหยังออกไปเนี่ยเนาะ Westlock La Salle. อันมิแต่ตะมาออนที่นานักโกรธวิธี Because I have two choice. But this too small. Joo, sitten nytten we can try one more time for they can start to run.
ให้ลูกปลาย่อ Yo, start to run. What way? This way. Have to try one time first. Because kato cannot go in very. Yeah, we know already son. Yo. That's why you give I try, I don't try because not easy for going. You want to I push inside or you think for do one tape here like they say. I think not need to do if they can call. นั่นนี่ตือหรอกเด็กกระปูดก็กระปูดนั่นแหละไอ้นั่นน่ะไอ้ใหญ่ตาวีเดีโอเทคเอาเทคอินนั่นเป็นโกอินพูดกันน้อยnot here Have to take this way because I cannot push from Lassi. Maybe I have to try to push with this one. no not here If not suoraan, I cannot turn anymore. well Got tämä näin vähän more than this one. hereนี่ Suoraan on not only that. ย่อ Maybe vähän like that. it's okay อ่ะน้อยอึกสิตูนเตียนะที่รักแกนี่ก็ต้อง สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องรู้ว่าเป็นเพื่อนนะจ๊ะมื้อนี้ไอ้เสาบนก็อีพอกะสินี่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยังดอกอีพอเพิ่นก็ออเดอร์มาจากอเมริกาเด้อพี่น้อง8เดือนละจ้ะนี่ว่าแต่มาฮอดมื้อนี้เด้อจ้ะสั่ง8เดือนคักๆจ้ะพอรถเฮามันใกล้สิแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็สิเฝ้าเอาใส่เฮาไปเอาเองนะจ้ะนี่จากสนามบินนี่ Yeah. PVC pipe. And Gorilla tape. จ้ะสิมาเบิ่งเนาะแต่ว่าเอาเสาบนคิดว่าได้ยินนี่พ่อเพิ่นบอกว่ามันเป็นที่เอาใส่กับประตูน่ะจ้ะบ่ให้มันสิเป็นขนๆเนาะใส่ขอบประตูข้างบนน่ะจ้ะบ่ให้กระจกมันไปติดกับเหล็กน่ะจ้ะพี่น้องเห็นเพิ่นว่าอันซั่นเนาะนี่สิอยู่ในลักษณะไหนเนาะจ้ะก็ปิดยางคักให้เพิ่นน่ะเตะปีออกไปเป็นเท่าใดก็บ่รู้ Cut. พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้จ้ะแต่ว่าเขาห่อมาให้อย่างดีเนาะจ้ะพี่น้อง No. ดู Empty. มื้ออื่นเขาก็จะเอาใส่รถไปจ้ะมื้ออื่นหื้อสิอาจสิว่าแม่นมื้ออื่นหื้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาสิเฮ็ดทั้งหน้ามันก่อนเนาะ Yeah. นั่นจ้ะแม่นี่ลี This one right there. ดูเก่งในนะ Yo. เอาจะเดี๋ยวเอาใส่รถแล้วทีนี้ Window sweeps. Have how many feet Have to have 10 piece. ยากุละกุมันนี่10 สินนี่พี่น้อง And have this also. For lock. อ๋อ No, hyvä. โอเคจ้า Oh. นี่แหละอันที่ทามา8 เดือนพี่น้องสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะนี่เขาก็เอาใส่แล้วจ้ะพี่น้องก็หลายชั่วโมงแล้วเนาะจนสิแล้วละจันเป็นเส้นสีขาวๆกับแดงๆเนาะก็จะให้พี่น้องเบิ่งหมดจ้ะว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเขาเอาใส่แล้วจ้ะเด้อจ้ะพี่น้องเขาก็สิพยายามเอานี่พาใจไปเรื่อยๆจ้ะตั้งแต่หลายชั่วโมงเลยเด้อจ้ะนี่พอก็กำลังสิเช็คอยู่เนาะจ้ะว่ามันทำงานหรือบ่ทำงานเนาะใส่ยากคักหลายพี่น้องเอ้ยถอดออกถอดเข้าหลายเท่าละจ้ะ Kyllä, they have crown. ตอนนี้โอเคแล้วจ้ะพี่น้องอีพอคุณรามันทำงานอยู่ว่าซั่นว่านี่จ้ะเขาก็สิคอยเอาใส่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องข้างหน้านี่เนาะจ้ะนี่พวงมาลัยก็นั่นล่ะอยู่ไกลๆมืออีพอนั่นล่ะแต่ว่าพวงมาลัยสิใส่สุดท้ายเนาะเขาสิใส่ตอนนี้บ่ได้เพราะว่ามัน
หัวนี่มันบ่คันมาเนาะจ้ะนี่เฮาก็สิเอาอันนี้มาใส่มันสิได้ใส่พวงมาลัยเนาะแต่ละอย่างนี่เฮ็ดใส่เวลาหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมันเถื่อก็เถียงกันไปนำจะเฮ็ดก็ได้มันเถื่อมันเฮ็ดยากเด้ผู้นั้นก็คิดว่าเฮ็ดแบบนี้ผู้นี้ก็คิดว่าเฮ็ดแบบนั้นนั่นเถื่อก็มีเด้อจ้ะเถียงกันนำนี่Ja se on siinä. โอเคจ้าเบิ่งต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องเฮาก็เสร็จนะอึดต่อไปจ้าคิดว่านี่จ้ะเฮาสิเอามาใส่กับอันนี้ก็เป็นสเตดิโอเด้อพี่น้องเฮาก็สินี่จ้ะทั้งในมันก็สิเป็นจังซี่เนาะสายไฟระเร่งจังซี่แหละกะติเฮาก็สิเอาอันนี้มาใส่จ้ะเฮาก็สิยกอันนี้มาใส่ก็ถ้าเบิ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องเอ้ยว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเพื่อนๆก็ได้ว่ามันสิงามบ่เป็นจังไดนี่อันนี้เฮาก็อันนี้ก็เอาใส่เมื่อวานนี่เด้อจ้ะเด้อนี่เอาใส่พร้อมกันนี่ล่ะจังว่ามันก็เบิ่งภาพไกลแน่เด้อจ้ะพี่น้องมันบ่มีหม่องตั้งอันนี้เนาะตั้งในรถก็บ่ได้มันย่างไปย่างมาน่ะจ้ะโอเคจ้าพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เสียเวลามาเบิ่งคลิปของไอ้สาวบนกับอีพรนะจ๊ะจังไดก็มาลุ้นกันว่ามันแล้วมันสิงามบ่เนาะจังไดก็กดไลค์กดแชร์ให้ไอ้สาวบนกับอีพรนี่ได้จ้าเป็นกำลังใจให้กันจ้ะพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ Mittarivalot on tämmöiset. Ne himmenee näin. Eihän valat riitä tästä, mutta ihan mukavalle näyttää. Sitten öljypainemittari, kello. Kaikissa on tuolla noissa säätimissä on valo. Näkyy vähän huonosti. Ei näy tällä oikein, mutta hyvällä ne näyttää.